3 ตัวอย่างสัญญาณการเปิดช็อตเพียงแค่เข้าใจหลักการก็สามารถทำได้ตัวอย่างสัญญาณแรกทำแพทเทิร์นดับเบิลท็อปเมื่อราคาไปแตะที่จุดสูงสุดและมีการย่อตัวลงแต่พอกลับขึ้นไปรีเทสไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้นักลงทุนอาจจะดูรูปแบบแท่งเทียร์เพื่อมองหาสัญญาณการกลับตัวและหาจุดเปิดช็อตได้สัญญาณที่ 2 การเบรกเส้นเทรนไลน์ลงมาเมื่อกราฟทำเทรนขาขึ้นอยู่ให้เราวาดแนวรับใต้จุดที่เป็นราคาย่อเราจะเห็นได้เลยนะคะว่ามันจะเกิดเทรนไลน์ขึ้นมาแต่ถ้าหากราคาหลุดเส้นแนวนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าตลาดกำลังเสี่ยงต่อการลงซึ่งนักลงทุนก็สามารถพิจารณาเงื่อนไขในการขายได้เหมือนกันสัญญาณตัวอย่างที่ 3 ราคาหลุดแนวรับถ้าหากเราลองตีแนวรับเป็นแนวนอนนะคะเราก็จะเห็นได้นะคะว่ามันมีแนวรับหนึ่งที่อาจจะแข็งแรงมากๆซึ่งแอเรียนี้นะคะก็เป็นแอเรียที่สามารถซัพพอร์ตราคาได้อยู่แต่ถ้าหากราคาหลุดลงมาก็เป็นสัญญาณบ่งชี้ได้เช่นกันดังนั้นนะคะเราก็ควรรอให้มันเบรกลงไปก่อนแล้วพอขึ้นมารีเทสก็เป็นจุดที่ดีนะคะที่เราจะทำการเปิดเซลล์ได้เพียง3สัญญาณง่ายๆนี้นะคะทุกคนก็ลองเอาไปใช้ดูกันได้นะคะ